พิชยะหมอวิเศษผู้มีพรสวรรค์ในการรักษาและชุบชีวิตคนตายท้าทายกฎของธรรมชาติและเทพเจ้านำมาซึ่งความขัดแย้งระหว่างโลกมนุษย์และเทพเมื่อต้องรักษาธิดาของเทพผู้ควบคุมชะตาชีวิตเขาจะสามารถสร้างสมดุลระหว่างสองโลกและยุติสงครามได้หรือไม่รับฟังได้ในพิชัยะหมอวิเศษลิขิตชะตานานมาแล้วณมหานครสิบทิศมีดินแดนอันยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยตำนานและเวทมนต์มีราชาผู้ปกครองนามว่าท้าวพยัคฆ์วันหนึ่งมเหสีของพระองค์นามว่านางสุวรรณาก็ได้ให้กำเนิดทารกน้อยนามว่าพิชยะเป็นบุตรชายคนสุดท้องของราชวงศ์นักรบผู้ยิ่งใหญ่พิชยะเกิดมาพร้อมกับดวงตาสีฟ้าครามดั่งท้องฟ้ายามรุ่งอรุณผิดแผกจากพี่น้องคนอื่นๆที่มีดวงตาสีน้ำตาลเข้มดุจนักรบท้าวพยัคฆ์ผู้เป็นบิดาราชาแห่งมหานครสิบทิศได้ทอดพระเนตรลงมาที่เปลของพิชยะด้วยความสงสัยและกังวลเขาตรัสถามโหนหลวงว่าลูกของเราเป็นนักรบผู้กล้าเช่นบุรุษหรือไม่ฐานด้านโหนหลวงผู้เฒ่าก้มลงมองเด็กน้อยก่อนจะยิ้มอย่างมีเล่ห์ไสนัยและบอกท้าวพยัคฆ์ว่าพระองค์ดวงตาของเด็กน้อยนี้บ่งบอกถึงปัญญาอันล้ำเลิศเขาอาจไม่ได้เป็นนักรบแต่จะเป็นผู้นำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่อาณาจักรของพระองค์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพิชยะเติบโตขึ้นท่ามกลางเสียงดาบกระทบกันและเสียงตะโกนของพี่ชายที่ฝึกซ้อมการต่อสู้แต่เขากลับหลงไหลในตำราและสมุนไพรและเขามักจะแอบหนีไปนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลวงวันหนึ่งท้าวพยัคฆ์ก็เกิดทนไม่ไหวขึ้นมาเขาจึงเรียกพิชยะเข้าเฝ้าและพูดว่าลูกเอ๋ยเจ้าเป็นราชบุตรจำเป็นต้องเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาจักรของเราทางด้านพิชยะก็ได้แต่ก้มหน้านิ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองท้าวพยัคฆ์ผู้เป็นบิดาด้วยดวงตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและพูดกับบิดาของเขาว่าลูกขอเลือกเส้นทางของตัวเองลูกอยากเป็นหมออยากช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่ด้วยดาบแต่ด้วยยาและความรู้ท้าวพยัคฆ์ก็ถึงกับตกตะลึงกับคำพูดนั้นแต่เมื่อเขามองเข้าไปในดวงตาสีฟ้าของลูกชายท้าวพยัคฆ์ก็เห็นถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ในที่สุดท้าวพยัคฆ์จึงยอมให้พิชยะเลือกเส้นทางของตัวเองณตำหนักปุโรหิตหมอแสงพิชยะยืนอยู่หน้าประตูทั้งตื่นเต้นและกังวลวันนี้คือวันแรกของการเป็นศิษย์ของปุโรหิตผู้เรื่องชื่อเข้ามาสิเด็กน้อยเสียงแหบแห้งนั้นมาจากด้านในพิชยะสูดหายใจลึกก่อนก้าวเข้าไปภายในตำหนักก็มีกลิ่นสมุนไพรและควันธูปลอยอบอวลไปทั่วปุโรหิตแสงนั่งอยู่กลางห้องดวงตาสีเทาของเขาจ้องมองพิชยะด้วยความคมกิบเจ้าคือราชบุตรที่ปฏิเสธดาบเพื่อมาจับสากตำยาสินะปุโรหิตกล่าวพลางยิ้มบางๆพิชยะคุกเข่าลงข้าน้อยมาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิชาแพทย์ขอท่านโปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดปุโรหิตโมแสงลุกขึ้นยืนเดินวนรอบตัวพิชยะวิชาแพทย์ไม่ใช่เรื่องง่ายมันเรียกร้องทั้งความอดทนสติปัญญาและหัวใจที่เมตตาเจ้าพร้อมจะเสียสละทุกสิ่งเพื่อการเรียนรู้หรือไม่ข้าพร้อมแล้วพิชยะตอบอย่างหนักแน่นปุโรหิตพยักหน้าดีเราจะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้จงจำไว้ชีวิตคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับจากวันนั้นพิชยะได้ใช้เวลาทุกนาทีในการเรียนรู้ทั้งการอ่านตำรายาการรู้จักสมุนไพรการวินิจฉัยโรคและการปรุงยาบ่อยครั้งที่เขาต้องอดหลับอดนอนทำงานจนมือเปื่อยและร่างกายอ่อนล้าแต่ดวงตาสีฟ้าของเขายังคงเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นวันหนึ่งขณะที่พิชยะกำลังคัดสมุนไพรปุโรหิตมอแสงก็เรียกเข้าไปในห้องลับพิชยะเจ้าพร้อมสำหรับบทเรียนสุดท้ายแล้วปุโรหิตกล่าวพลางชี้ไปที่ร่างไร้วิญญาณบนแท่นหินนี่คือศิลปะแห่งการชุบชีวิตมันเป็นความลับที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนจงใช้มันอย่างชาญฉลาด
พี่ชายะถึงกับตะลึงงันด้วยความตกใจแต่เขาก็ตั้งใจฟังทุกคำสอนอย่างละเอียดเขาเรียนรู้ทั้งคาถาพิธีกรรมและการใช้พลังงานชีวิตเพื่อปลุกวิญญาณที่จากไปเมื่อการฝึกฝนสิ้นสุดลงปุโรหิตหมอแสงยื่นไม้เท้าและงูวิเศษสีแดงให้พิชยะนี่คือของขวัญจากข้าจงใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้คนแต่จำไว้ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาพิชยะรับของขวัญด้วยความซาบซึ้งหลายปีผ่านไปณโรงหมอพิชยะตัวอักษรสีทองเด่นชัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับผู้คนในมหานครสิบทิศพิชยะยืนอยู่หน้าโรงหมอของเขามือข้างหนึ่งถือไม้เท้าวิเศษอีกข้างลูบหมูที่พันรอบคอเขาสูดลมหายใจลึกพร้อมรับมือกับความท้าทายที่รออยู่ไม่นานนักผู้คนก็เริ่มทยอยมาทั้งคนแก่เด็กและคนหนุ่มสาวแต่ละคนมีโรคภัยไข้เจ็บแตกต่างกันไปท่านหมอลูกชายข้าไข้ขึ้นสูงมาหลายวันแล้วแม่คนหนึ่งร้องไห้พาอุ้มเด็กชายตัวร้อนเผาเข้ามาพิชยะวางมือลงบนหน้าผากเด็กขณะที่งูวิเศษกระซิบข้างหูไข้มาลาเรียร่างกายอ่อนแอต้องการยาสมุนไพรและการพักผ่อนด้วยความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากปุโรหิตหมอแสงประกอบกับพลังวิเศษไม้เท้าและงูวิเศษพิชยะสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำและปรุงยาได้ตรงกับอาการของคนไข้วันแล้ววันเล่าชื่อเสียงของโรงหมอพิชยะก็แพร่กระจายไปทั่วผู้คนต่างพากันมาขอความช่วยเหลือไม่เว้นแม้แต่ขุนนางและเศรษฐีแต่สิ่งที่ทำให้พิชยะภูมิใจที่สุดคือการช่วยเหลือคนยากไร้เขามักจะรักษาโดยไม่คิดค่ายาสำหรับผู้ไม่มีเงินและยังแจกจ่ายอาหารให้กับคนไข้ที่อ่อนแอคืนหนึ่งขณะที่พิชยะกำลังจะปิดโรงหมอชายชราคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาอย่างตื่นตระหนกท่านหมอช่วยด้วยหลานสาวข้านางตกจากต้นไม้นางไม่หายใจแล้วพิชยะรีบวิ่งตามชายชราไปเมื่อถึงที่เกิดเหตุเขาเห็นร่างของเด็กหญิงนอนนิ่งอยู่บนพื้นไร้สัญญาณชีพเขาหลับตานึกถึงคำสอนของปุโรหิตหมอแสงศิลปะแห่งการชุบชีวิตใช้มันอย่างชาญฉลาดพิชยะตัดสินใจใช้พลังวิเศษเขาท่องคาถาวางมือลงบนหน้าอกเด็กหญิงแสงสีฟ้าอ่อนเดืองพร้องจากมือของเขาทันใดนั้นเด็กหญิงก็สูดลมหายใจเฮือกใหญ่เตรียมตาขึ้นมาอย่างงุนงงเสียงร้องไห้ด้วยความดีใจของญาติดังก้องไปทั่วพิชยะยิ้มอย่างอ่อนล้าแต่ภายในใจเขารู้สึกถึงภาระอันอัดอึ้งการชุบชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ควรทำบ่อยครั้งมันอาจส่งผลกระทบต่อสมดุลธรรมชาติเขากลับมาที่โรงหมอพร้อมกับความคิดดูว่าพลังของเขานั้นยิ่งใหญ่แต่ก็แฝงไปด้วยความรับผิดชอบมหาศาลขณะที่พิชยะนั่งลงบนเก้าอี้ไม้หน้าโรงหมอมองดูพระจันทร์เต็มดวงเขาไม่รู้เลยว่าการกระทำของเขาในคืนนี้จะนำพาเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือพลังของเทพเจ้าณสวรรค์ชั้นสูงสุดเทพซาอูผู้ควบคุมชะตาชีวิตของมนุษย์นั่งบนบัลลังก์ทองคำใบหน้าขรึมเคร่มขณะจ้องมองลงมายังโลกมนุษย์ผ่านกระจกวิเศษมีบางสิ่งผิดปกติเทพซาอูพึมพำนิ้วเรียวยาวลูบเข่าลุงรังวงจรการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์กำลังเกิดความวุ่นวายภาพในกระจกฉายให้เห็นโรงหมอของพิชยะผู้คนมากมายเข้าแถวยาวเหยียดเพื่อรอรับการรักษาทั้งคนป่วยคนพิการและแม้กระทั่งคนที่เคยถูกประกาศว่าเสียชีวิตแล้วที่โรงหมอบุงชายพิชยะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขารักษาโรคที่ไม่มีใครเคยรักษาได้มาก่อนช่วยให้คนพิการกลับมาเดินได้และแม้แต่ชุบชีวิตผู้ที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนขึ้นมานี่มันเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทำได้เทพซาอูกล่าวน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวลเขากำลังท้าทายกฎของธรรมชาติในขณะเดียวกันที่โลกมนุษย์พิชยะกำลังรักษาชายชราที่ป่วยหนักท่านหมอข้าขอบคุณที่ช่วยยืดชีวิตข้าช
ายชรากล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ข้าควรจะจากไปพี่ชัยยะสายหน้าท่านยังมีหลานสาวที่ต้องดูแลข้าจะช่วยท่านให้ได้เขาใช้พลังวิเศษอีกครั้งชายชราฟื้นคืนชีพและแข็งแรงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์แต่ในวินาทีนั้นเองพี่ชัยยะรู้สึกถึงกระแสพลังบางอย่างที่สั่นสะเทือนราวกับว่าเขาได้ทำลายบางสิ่งบางอย่างลงไปบนสวรรค์เทพซาอูลุกขึ้นยืนอย่างฉับพลันพอกันทีมนุษย์ผู้นี้กำลังทำลายสมดุลของจักรวาลเขาต้องหยุดเทพซาอูส่งสัญญาณเตือนลงไปยังโลกมนุษย์ฝนตกหนักฟ้าร้องและแผ่นดินไหวผู้คนต่างหวาดกลัวและสับสนพี่ชัยยะยืนอยู่หน้าโรงหมอเขามองดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่รุนแรงผิดปกติเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างนี่เป็นสัญญาณเตือนจากเทพใช่ไหมเขาถามงูวิเศษที่พันอยู่รอบไม้เท้างูขยับตัวเล็กน้อยกระซิบตอบใช่เทพซาอูผู้ควบคุมชะตาชีวิตมนุษย์ไม่พอใจท่านกำลังท้าทายอำนาจของพระองค์พิชัยยะยืนนิ่งความกังวลและความมุ่งมั่นปะปนกันในใจเขารู้ว่าการกระทำของเขานำมาซึ่งผลกระทบร้ายแรงแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องข้าเพียงแต่ต้องการช่วยเหลือผู้คนพิชัยยะกล่าวเสียงแผ่วแต่หากนี่หมายถึงการท้าทายเทพเจ้าข้าก็พร้อมจะเผชิญหน้าเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องราวกับเป็นเสียงตอบรับของเทพซาอูการเผชิญหน้าระหว่างมนุษย์ผู้กล้าหาญกับเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและมันจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทั้งสองภพตลอดกาลตอนนี้ท้องฟ้าเหนือมหานครสิบทิศมืดครึ้มเมฆสีดำทะมึนก่อตัวเป็นรูปร่างประหลาดผู้คนต่างหวาดกลัวและหลบเข้าบ้านเรือนรู้สึกถึงพลังอันน่าเกรงขามที่แผ่ซ่านไปทั่วณโรงหมอขององค์ชายพิชยะแสงสว่างวาบขึ้นกลางห้องเผยให้เห็นร่างของชายชราผมขาวโพลนสวมชุดคลุมสีทองอร่ามนั่นคือเทพซาอูที่จำแรงกายลงมาพิชัยยะคุกเข่าด้วยความเคารพแต่สายตายังจ้องมองเทพอย่างมั่นคงข้าน้อยขอต้อนรับพระองค์เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เทพซาอูมองดูพิชัยยะด้วยสายตาดุดันเจ้ามนุษย์ผู้หญิงพยองเจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่เจ้ากำลังท้าทายกฎของธรรมชาติทำลายสมดุลแห่งชีวิตและความตายพิชัยยะลุกขึ้นยืนสบตากับเทพซาอูอย่างไม่หวั่นเกรงข้าเพียงแต่ใช้ความรู้และพลังที่มีเพื่อช่วยเหลือผู้คนช่วยบรรเทาความทุกข์ทรมานของพวกเขานี่คือหน้าที่ของหมอแต่เจ้าก้าวล่วงเกินไปแล้วเทพซาอูตวาดเสียงดังทำให้อาคารสั่นสะเทือนการชุบชีวิตคนตายการยืดอายุผู้ที่ควรจากไปมันทำให้วงจรการเวียนว่ายตายเกิดยุ่งเหยิงพี่ชัยยะยังคงยืนหยัดแล้วการปล่อยให้ผู้คนตายทั้งที่สามารถช่วยได้นั่นถูกต้องกว่าหรือข้าเห็นความทุกข์ของพวกเขาข้าไม่อาจนิ่งเฉยได้เทพซาอูชะงักสีหน้าอ่อนลงเล็กน้อยเจ้าไม่เข้าใจหรอกมนุษย์เอ๋ยทุกชีวิตมีเวลาของมันการแทรกแซงวงจรนี้อาจนำมาซึ่งหายนะที่ยิ่งใหญ่กว่าแล้วถ้าเช่นนั้นพิชัยยะกล่าวน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นโปรดสอนข้าให้ข้าเข้าใจถึงสมดุลที่แท้จริงแทนที่จะห้ามข้าใช้พลังนี้ช่วยแนะนำข้าให้ใช้มันอย่างถูกต้องเทพซาอูนิ่งไปคุ้นคิดก่อนจะเอ่ยขึ้นเจ้ากล้าหาญและมีจิตใจที่เมตตาแต่ยังขาดวิจารณญาณข้าจะให้โอกาสเจ้าพระองค์ยื่นมือออกมามีแสงสว่างเปล่งออกมาจงรับพลังแห่งการมองเห็นชะตากรรมเจ้าจะเห็นผลลัพธ์ของการกระทำของเจ้าในอนาคตใช้มันประกอบการตัดสินใจพี่ชัยยะรับพลังนั้นด้วยความซาบซึ้งรู้สึกถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นเทพซาอูกล่าวต่อแต่จำไว้หากเจ้ายังคงท้าทายกฎของธรรมชาติโดยไม่สนผลกระทบเราจะต้องเผชิญหน้ากันอีกครั้งและครั้งนั้นอาจไม่จบลงด้วยดีด้วยคำเตือนสุดท้ายเทพซาอูก็หายวับไปพร้อมกับแสงสว่างจ้าทิ้งให้พิชัยยะยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบพร้อมกับภาระอันหนักอึ้ง
และพลังใหม่ที่ได้รับมาพี่ชายามองไปนอกหน้าต่างเห็นผู้คนเริ่มออกมาจากที่หลบภัยเขารู้ว่าการเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นและการตัดสินใจทุกครั้งจากนี้ไปจะส่งผลกระทบต่อชะตากรรมของทั้งมนุษย์และเทพเมฆดำจางหายแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาบนมหานคร10 ทิศแต่บรรยากาศกลับหม่นหมองด้วยความตึงเครียดผู้คนเดินไปมาอย่างหวาดระแวงเสียงกระซิบกระซาบถึงการปะทะระหว่างองค์ชายพิเชยะกับเทพซาอูแพร่สะพัดไปทั่วณตำหนักของปุโรหิตชั้นสูงกำลังประชุมกันอย่างเร่งด่วนพวกเราต้องหยุดยั้งองค์ชายพิเชยะปุโรหิตคนหนึ่งตะโกนเขากำลังท้าทายอำนาจของเทพเจ้านำภัยพิบัติมาสู่บ้านเมืองของเราอีกฝ่ายโต้แย้งแต่เขาก็ช่วยชีวิตผู้คนมากมายรักษาโรคที่ไม่มีใครเคยรักษาได้การถกเถียงดำเนินไปอย่างดุเดือดจนกระทั่งปุโรหิตใหญ่ยกมือขึ้นห้ามพอกันทีเราต้องปกป้องความเชื่อของผู้คนต้องหยุดยั้งองค์ชายพิเชยะแม้ว่าจะต้องใช้กำลังไม่นานหลังจากนั้นกองทัพของปุโรหิตก็เคลื่อนพลออกมามุ่งหน้าไปยังโรงหมอขององค์ชายพิเชยะองค์ชายพิเชยะยืนอยู่หน้าโรงหมอมองดูกองกำลังที่กำลังใกล้เข้ามาเขารู้สึกถึงพลังแห่งการมองเห็นชะตากรรมที่ได้รับจากเทพซาโอภาพแห่งอนาคตปรากฏขึ้นในความคิดภาพของการต่อสู้ความสูญเสียและความแตกแยกมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้พิเชยะพูดกับตัวเองก่อนจะก้าวออกไปเผชิญหน้ากับกองทัพหยุดเขาตะโกนเสียงดังก้องไปทั่วข้าไม่ต้องการความรุนแรงเรามาคุยกันอย่างสันติดีกว่าปุโรหิตใหญ่ก้าวออกมาไม่มีอะไรให้คุยแล้วองค์ชายพิเชยะท่านต้องยุติการกระทำของท่านเดี๋ยวนี้หรือไม่ก็ต้องรับโทษพิเชยะสูดหายใจลึกข้าเข้าใจความกังวลของท่านแต่สิ่งที่ข้าทำเพื่อช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่เพื่อท้าทายเทพเจ้าทันใดนั้นเสียงร้องไห้ของเด็กน้อยก็ดังขึ้นทุกคนหันไปมองเห็นเด็กชายตัวน้อยวิ่งฝ่ากองทัพมาท่านหมอเด็กน้อยร้องเรียกช่วยแม่ของข้าด้วยน้ำป่วยหนักมากพี่ชายามองไปที่ปุโรหิตใหญ่ท่านเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ข้าต้องทำข้าไม่อาจปฏิเสธการช่วยเหลือได้ปุโรหิตใหญ่ลังเลมองสลับไปมาระหว่างพี่ชายะและเด็กน้อยพี่ชายะกล่าวต่อข้าขอเสนอทางออกให้ข้ารักษาผู้ป่วยต่อไปแต่ภายใต้การดูแลของท่านเราจะร่วมกันหาสมดุลระหว่างการช่วยเหลือผู้คนและการเคารพกฎของธรรมชาติบรรยากาศเงียบงันทุกคนรอคอยการตัดสินใจของปุโรหิตใหญ่ในที่สุดปุโรหิตใหญ่ก็พยักหน้าข้าจะให้โอกาสแต่จำไว้องค์ชายพิเชยะเราจะจับตาดูท่านอย่างใกล้ชิดกองทัพค่อยๆสลายตัวพิเชยะรีบพาเด็กน้อยไปช่วยมารดาของเขาในใจลึกๆเขารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้เพื่อสร้างสมดุลระหว่างความเมตตาของมนุษย์และกฎของจักรวาลขณะที่พิเชยะก้าวเข้าไปในโรงหมอเขารู้สึกถึงสายตาของเทพซาโอที่มองลงมาจากสวรรค์การทดสอบที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นณสวงสวรรค์อันงดงามในวิมานทองคำของเทพซาอูบรรยากาศอึมครึมด้วยความกังวลเสียงครวญครางอ่อนแรงดังแว่วมาจากห้องบรรทมนั่นคือเสียงของเทพมีราธิดาสุดที่รักของเทพซาอูเทพซาอูนั่งอยู่ข้างเตียงบุตรีใบหน้าที่เคยเปลี่ยนไปด้วยอำนาจบัดนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมลูกรักเจ้าเป็นอะไรไปทำไมถึงป่วยหนักเช่นนี้เทพมีราเอื้อมมือออกมาแตะมือบิดาน้ำเสียงแผ่วเบาข้าไม่ทราบเช่นกันบิดาร่างกายข้ารู้สึกอ่อนแรงลงทุกทีเรากับมีบางสิ่งดูดพลังชีวิตของข้าไปเทพซาอูรูปศีรษะบุตรีอย่างอ่อนโยนก่อนจะลุกขึ้นยืนสีหน้าเคร่งเครียดข้าจะหาทางรักษาเจ้าให้ได้ลูกรักพระองค์เรียกประชุมเหล่าเทพทันทีเหล่าเทพต่างพยายามหาสาเหตุและวิธีรักษาแต่ไร้ผลไม่มีใครเคยเห็นโรคประหลาดนี้มาก่อนนี่มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์โลกหรือไม่เท
เทพองค์หนึ่งเอ่ยขึ้นการกระทำขององค์ชายพิชยะอาจส่งผลกระทบถึงสวรรค์เทพซาอูนิ่งคิดก่อนจะตัดสินใจข้าจะลงไปพบองค์ชายพิชยะอีกครั้งบางที่เขาอาจจะมีคำตอบในคืนนั้นณโรงหมอขององค์ชายพิชยะแสงสว่างวาบขึ้นกลางห้องเผยให้เห็นร่างของเทพซาอูองค์ชายพิชยะคุกเข่าทันทีเทพซาอูพระองค์มาที่นี่อีกครั้งมีอะไรให้ข้ารับใช้หรือเทพซาอูมององค์ชายพิชยะด้วยสายตาที่ผสมผสานระหว่างความโกรธและความสิ้นหวังพิชยะการกระทำของเจ้าส่งผลกระทบไกลกว่าที่คิดบุตรีของข้าเทพมีรากำลังป่วยหนักไม่มีใครรู้สาเหตุหรือวิธีรักษาพิชยะตกใจแต่ข้าไม่เข้าใจถ้าเพียงแต่ช่วยเหลือผู้คนในโลกมนุษย์จะส่งผลถึงสวรรค์ได้อย่างไรเทพซาอูถอนหายใจทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกันองค์ชายพิชยะการแทรกแซงวงจรชีวิตและความตายของมนุษย์ย่อมส่งผลกระทบถึงพลังงานในสวรรค์พิชยะนิ่งคิดก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองข้าขออนุญาตตรวจอาการของเทพมีราบางทีข้าอาจช่วยได้เทพซาอูรังเลแต่ด้วยความรักและห่วงใยบุตรีพระองค์จึงพยักหน้าได้แต่จำไว้หากเจ้าทำอันตรายต่อบุตรีของข้าเจ้าจะต้องรับโทษอย่างสาสมพิชยะลุกขึ้นยืนข้าเข้าใจข้าสาบานว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเทพมีราแสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้งร่างของทั้งสองหายวับไปทิ้งไว้เพียงความสงบในโรงหมอและเสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านดาวกับเป็นร่างบอกเหตุถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงแสงสว่างจ้าวาบขึ้นเมื่อมันจางลงพิชยะพบว่าตนเองยืนอยู่ในวิมานทองบนสวรรค์ความงดงามรอบกายทำให้เขาตะลึงงันแต่เสียงครวญครางแผ่วเบาดึงความสนใจของเขากลับมาเทพซาอูนำถามพิชยะไปยังห้องบรรทมของเทพมีราเมื่อเปิดประตูออกพิชยะต้องกั้นหายใจด้วยความตกใจร่างอันงดงามของเทพธิดาบัดนี้สิ้นเสียวราวกับดอกบัวที่กำลังเหี่ยวเฉานี่คือบุตรีของข้าเทพซาอูกล่าวน้ำเสียงสั่นเครือเจ้าช่วยนางได้หรือไม่องค์ชายพิชยะก้าวเข้าไปใกล้ใช้พลังแห่งการมองเห็นที่ได้รับจากเทพซาอูเขาเห็นเส้นใยพลังงานที่เชื่อมโยงระหว่างเทพมีรากับโลกมนุษย์เส้นใยยาวนั้นกำลังอ่อนแรงลงข้าเข้าใจแล้วพิชยะกล่าวพลังชีวิตของเทพมีราเชื่อมโยงกับวงจรเกิดดับในโลกมนุษย์เมื่อข้าช่วยยืดชีวิตผู้คนมากเกินไปมันทำให้พลังของนางอ่อนแรงเทพซาอูกำหมัดแน่นเจ้าเห็นไหมนี่คือผลจากการแทรกแซงของเจ้าพิชยะก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิดข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเช่นนี้ทันใดนั้นเทพมีราก็ลืมตาขึ้นเขามองพิชยะด้วยสายตาอ่อนโยนอย่าโทษตัวเองเลยท่านทำไปด้วยความปรารถนาดีเทพซาอูคุกเข่าลงข้างเตียงจับมือบุตรีไว้แน่นลูกรักพ่อจะหาทางช่วยเจ้าให้ได้ดาวพระองค์ก็หันมาถามพิชยะสีหน้าเปลี่ยนเป็นจริงจังองค์ชายพิชยะข้าขอร้องท่านโปรดช่วยรักษาบุตรีของข้าด้วยน้ำเสียงของเทพซาอูแฝงไปด้วยความอ่อนโยนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนหากเจ้าช่วยนางได้ข้าจะยกนางให้เป็นภรรยาของเจ้าพิชยะตกตะลึงไม่คิดว่าจะได้ยินคำขอร้องเช่นนี้จากเทพผู้ยิ่งใหญ่เทพซาอูกล่าวต่อแต่ข้ามีข้อแม้เจ้าต้องรักษาสัญญาว่าจะไม่ชุบชีวิตคนตายอีกแค่รักษาผู้ป่วยตามวิถีทางปกติก็พอพิชยะนิ่งคิดมองสลับไปมาระหว่างเทพซาอูและเทพมีราในใจเขาตระหนักถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะแบกรับแสงสีฟ้าอ่อนเรืองรองจากมือของพิชยะขณะที่เขาวางมือลงบนหน้าผากของเทพมีราเขาดับตาใช้พลังทั้งหมดเพื่อค้นหาต้นตอของรูปประหลาดนี้ในห้วงของความคิดพิชยะเห็นภาพของเส้นใยพลังงานที่เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์บางเส้นขาดและบางเส้นพันกันยุ่งเหยิงเขาค่อยๆจัดการกับมันทีละเส้นทีละจุดเหงื่อผุดซึมบนหน้าผากของพิชยะ
การรักษานี้ยากเกินกว่าที่เขาเคยทำมาทั้งชีวิตแต่เขาไม่ยอมแพ้ภาพของผู้คนที่เขาเคยช่วยเหลือปรากฏขึ้นในความคิดให้กำลังใจเขาหลายชั่วโมงผ่านไปในที่สุดแสงสีฟ้าอ่อนๆก็ค่อยๆจางหายไปพิชยะลืมตาขึ้นอย่างอ่อนล้าเห็นเทพมีรากำลังขยับตัวสีหน้าของนางสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดข้ารู้สึกดีขึ้นมากเทพมีรากล่าวเสียงของนางแข็งแรงขึ้นขอบคุณท่านองค์ชายพิชยะเทพซาอูรีบเข้ามากอดบุตรีน้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้มลูกรักพ่อดีใจเหลือเกินที่เจ้าหายดีแล้วพิชยะยิ้มอ่อนๆในความโล่งใจแต่แล้วเขาก็สุดลงบนพื้นร่างกายอ่อนแรงจากการใช้พลังมากเกินไปเทพซาอูหันมองพิชยะสีหน้าเปลี่ยนเป็นจริงจังเจ้าทำได้สำเร็จองค์ชายพิชยะข้าขอบคุณเจ้าและตามที่ข้าสัญญาข้าจะยกบุตรีให้เป็นภรรยาของเจ้าพิชยะมองไปที่เทพมีราเห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของนางแต่แล้วเขาก็สายหน้าขอบคุณพระองค์เทพซาอูแต่ข้าไม่อาจรับข้อเสนอนี้ได้พิชยะกล่าวข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาไม่คู่ควรกับเทพธิดาอีกทั้งข้ายังมีหน้าที่ต้องดูแลผู้คนในโลกมนุษย์เทพซาอูและเทพมีราต่างประหลาดใจแต่เขาก็เข้าใจการตัดสินใจของพิชยะเช่นนั้นเจ้าต้องการอะไรเป็นการตอบแทนเทพซาอูถามพิชยะลุกขึ้นอย่างยากลำบากข้าขอเพียงให้พระองค์อนุญาตให้ข้าใช้ความรู้และพลังของข้าเพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อไปโดยไม่ขัดต่อกฎของธรรมชาติข้าสัญญาว่าจะไม่ชุบชีวิตคนตายและจะระมัดระวังไม่ให้ผลกระทบต่อสมดุลของจักรวาลเทพซาอูคุ้นคิดครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าข้าอนุญาตแต่จำไว้องค์ชายพิชยะหากเจ้าละเมิดข้อตกลงนี้เจ้าต้องรับโทษอย่างหนักข้าเข้าใจและข้าจะรักษาสัญญานี้ตลอดไปพิชยะกล่าวเทพมีราก้าวเข้ามาหาพิชยะท่านมีจิตใจที่เมตตาและกล้าหาญข้าจะมอบพรให้ท่านขอให้การรักษาของท่านเป็นไปด้วยปัญญาและความเข้าใจในสมดุลของชีวิตแสงสว่างจากมือของเทพมีราส่องลงมาที่พิชยะเขารู้สึกถึงพลังใหม่ที่ไหลเวียนในตัวเทพซาอูยกมือขึ้นบัดนี้เจ้าจงกลับไปยังโลกมนุษย์และใช้พลังของเจ้าเพื่อสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและความตายระหว่างการเยียวยาและการปล่อยวางแสงสว่างเจ้าวาบขึ้นอีกครั้งเมื่อมันจางลงพิชยะพบว่าตนเองยืนอยู่หน้าโรงหมอของเขาท้องฟ้าเริ่มสว่างเป็นสัญญาณของวันใหม่ที่กำลังจะมาถึงพิชยะมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยปัญญาและความเข้าใจใหม่เขารู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบสิ้นแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ในฐานะสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และเทพเพื่อสร้างสมดุลและความเข้าใจระหว่างสองภพเขาก้าวเข้าสู่โรงหมอพร้อมเชื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นองค์ชายพิชยะยังคงปฏิบัติหน้าที่เป็นหมอด้วยความเมตตาและปัญญาเขารักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเทพซาอูอย่างเคร่งครัดไม่เคยล่วงล้ำกฎของธรรมชาติแต่ก็ช่วยเหลือผู้คนอย่างสุดความสามารถในคืนหนึ่งของฤดูใบไม้ผลิขณะที่องค์ชายพิชยะนั่งพักผ่อนหน้าโรงหมอแสงสว่างวาบขึ้นตรงหน้าเขาเมื่อแสงจางลงร่างของเทพมีราก็ปรากฏขึ้นเทพมีราพิชยะกล่าวด้วยความประหลาดใจเหตุใดพระองค์จึงเสด็จมาที่นี่เทพมีรายิ้มอย่างอ่อนโยนองค์ชายพิชยะตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าได้เฝ้ามองการกระทำของท่านความเมตตาความกล้าหาญและความเสียสละของท่านทำให้ข้าประทับใจยิ่งนักพิชยะรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงเขาไม่เคยลืมความงดงามและความอ่อนโยนของเทพมีราแต่ก็ไม่กล้าคิดไปไกลกว่านั้นเทพมีราเดินเข้ามาใกล้ข้าได้ขออนุญาตบิดาของข้าแล้วท่านอนุญาตให้ข้าเลือกชะตาชีวิตของตัวเองและข้าเลือกที่จะอยู่เคียงข้างท่านองค์ชายพิชยะหากท่านยินดีพิชยะตะลึงงันแต่ข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาส่วนพระองค์เป็นถึงเทพธิดาเทพมีราจับมือของพิชยะความรักไม่แบ่งแยกระหว่างเทพและมนุษย์
ข้าพร้อมที่จะสละความเป็นเทพเพื่ออยู่กับท่านเราจะร่วมกันสร้างสมดุลระหว่างสองโลกในวินาทีนั้นพี่ชายะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านในหัวใจเขาโอบกอดเทพมีราหากนี่คือสิ่งที่พระองค์ต้องการข้าก็ยินดีที่จะใช้ชีวิตที่เหลือเคียงข้างพระองค์แสงสว่างอ่อนๆห่อหุ้มร่างของทั้งสองเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่เทพมีราค่อยๆเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์แต่ความงดงามและพลังภายในของนางยังคงอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นชาวเมืองต่างประหลาดใจที่เห็นพี่ชายะออกมาต้อนรับผู้ป่วยพร้อมกับหญิงสาวที่งดงามราวกับเทพธิดาทั้งสองร่วมกันรักษาผู้ป่วยโดยพี่ชายะใช้ความรู้ทางการแพทย์ส่วนเทพมีราใช้พลังเยียวยาจากสวรรค์เรื่องราวความรักของพี่ชายะและเทพมีรากลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความประสานระหว่างโลกมนุษย์และเทพเจ้าพวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างยาวนานสร้างสมดุลให้กับทั้งสองภพและสอนให้ผู้คนเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพทางธรรมชาติในขณะเดียวกันก็ไม่ละทิ้งความเมตตาและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและนี่คือจุดจบของตำนานพี่ชายะแพทย์ผู้ท้าทายเทพเจ้าที่สุดท้ายแล้วก็ได้กลับมาครองรักกับเทพธิดาสร้างสะพานเชื่อมโลกระหว่างสองโลกด้วยพลังแห่งความรักและความเยียวยา